เห็นตอนแรกนึกว่านอนหลับดูแล้วคงไม่ใช่ น่าจะป่วยมากกว่า ตัวเม่นแคะสัตว์สงวนอิสราเอล ตัดมะเขือม่วงมาเจอ สงสัยจะเป็นการป่วย มีเห็บด้วยขาวๆนะโอ้โห น่าสงสารมากเลย ป่วยไปไหนไม่ได้ ไม่กลัวแม้กระทั่งคน ถ้าเขาเห็นคนไม่ม้วนหน้า เขาก็จะหนีไปครับ